สวัสดีครัสวัสดีครับบครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลเป็นบอยจ้าแหมไม่ต้องกดเสียงต่ำแบบเอ่แทนอรักก็ได้เจ๊จุก อ่านปากกูนะคะฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้เวลามีผู้ชายมาเราจะได้แบบเปลี่ยนเป็นเสียงจะได้โทเปลี่ยนเสียงนนี้แทนเป็นเสียงต่ำเหรอเหมือนแทนรักเนี้ยเหรอใช่แต่วันนี้แต่เราจะคุยกันด้วยโทก่อนนนี้ก่อนที่จะไปวิเคราะห์วีแคะอะไรพวกนั้นเห็นอะไรตรงนี้ไหมแสงสว่างจากศรัทธามันอยู่ตรงนี้ ศรัทธา เฮียเนาะพวกเราเนี่ย อันนี้เรียจริงว่ะลุงไม่ได้นะคือคือเริ่มเหมือนไอ้นี่แล้วว่าเขาเรียกอะไรนะเอ่อเริ่มเหมือนโอเอสติกเกอร์จีขายของอ่ะที่แบบขายของเขาเรียกอะไรที่หลอกนะขายของที่ใช้หลอกความเชื่อขายของสปอนศรัทธาที่ใช้ความเชื่อหลอกชาวบ้านนะ ยิ่งอะไรนะยิ่งศรัทธาถ้าศรัทธาเยอะก็ต้องโอนโอเยอะนเยอะอะไรอย่างนี้เออแรงเกิไม่ได้นไม่ได้แค่งงเป็นช่องทางในการสนับสนุนพวกเออเรานะจ๊ะตามจิตศรัทธาของก็จริงอันนี้ใช่ขอบคุณด้วยสำหรับการสนับสนุน เงินที่ได้รับถูกต้อง การบริจาคเข้ากระเป๋าพวกเราทั้งหมดนี้เหรอ โดยที่คุณจะไม่ได้เอาไปหัอะไรเลกเรื่องภาย ษีใด ป้าสิ่งที่เข้ามาหาเราก็ไปเปย์ศิลปินหมดอยู่ดีแล้วถูกเปย์มากเอเปย์น้อยยังไงอเราก็เปย์ให้เศิลปินอออย่างนี้แหละอืมๆโอเคงั้นเรามามาพูดคุยเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้ได้ได้อ่ะโอ้อันดับแรกเลยบอกเลยตามที่เราคุยกันเมื่อกี้รู้สึกอึดอัดหน่อยๆในการดูมันคือแบบมคือเขาเปิดวลมันอ่ะเขาเปิดเรื่องมาเป็นปีปัจจุบันเนาะเป็นปีปัอืมจจุบันที่อืมบาสขับรถมากินลมชมวิวมาแล้วก็มานั่งเหมือนมาบอกว่ามาเป็นวันบวชของวันคนสำคัญของผมใช่ไหมอืมซึ่งเราไม่รู้แต่เราติ้งต่างไปแล้วว่าคือแทนรักหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้อืมคือจอันเนี้ย ริงๆอาจจะเป็นคงเดชหรือเปล่า เป็นไปได้เพราะว่าพ่อเพราะกับแม่พูดไว้ในEP 1ไงว่าอีก10-20 ปีเดี๋ยวผมถึงจะได้บวชก็ไม่ถูแน่นะกเพราะว่าคือเราดูEP 1อะเนาะบาสกับคงเดชเขายังไม่สนิทกันน่ะนึกออกปะแต่ใครจะไปรู้ล่ะว่ารับถัดไปเขาจะสนิทกันแต่เราก็แอบคิดไปว่าเอ้ยหรือว่าเขาจะจบแบบขมให้เราอย่าคือแน่นะลุงอันเนี้ยมันเป็นมุมว่าความรู้สึกส่วนตัวเลยเนี่ยอืมมันเป็นพาร์ทที่เจ็ดพูดตั้งแต่เสมออะว่าอืมอันเนี้ยคือบททดสอบอันยิ่งใหญ่ อืมเพราะฉะนั้นการที่บาสเป็นอุปสรรคในระหว่างทางอืมขึ้นอยู่กับผู้กำกับแล้วว่าจะออกมาเวไหนซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ไม่มีอะไรผิดแต่แม่งเป็นความโหดร้ายบอกเลยจริงหรืออาจจะหักมุมไปเลยยังไงเป็นปุ้นชื่อปุ้นอะไรนะชื่ออะไรนะในเรื่องอะเออ ฮะคุณชื่ออะไรนะในเรื่องตัวที่เป็นตัวร้ายอ่ะจำชื่อไม่อ๋อได้จัสซีเดตไม่ใช่ค่ะอันนั้นก็อันนั้นอันนั้นคือกสิบุ๊กค่ะ จริงอ่ะ นั่นแหละคืออาจจะเป็นหุ่นคือเหมือนประมาณว่ากลับตัวกลับใจแล้วก็เป็นคนดีเอางี้แล้วก็มาขอถูเป็นเพื่อนกเอาจสนิทกัริงนนี้เหรอตีตีกันจนมาเป็นเพื่อนเอออะไรอย่างนี้เออๆเอาจริงๆคือไม่อยากให้ตูดบวชว่างั้นเถอะถูไม่เปล่ากปะล่ะฉันไม่ได้พูดเวล่ะเอาจริงๆโดยส่วนตัวลุงอยากให้มันไปเวนั้นเวที่ว่าคนที่บวชคือแทนรักใช่ไม่ก็รู้ว่าลุงอาจจะเดียวจะโรคจิตนะลุมันไม่งอยากเห็นมันไม่ได้โรคจิตคืออย่างที่บอกจะว่าเรียวมันยายุคกมาสมัยอ่ะกเออเออมันยากมากเจกกล้าการันตีเจกเห็นเยอะอืมอืมแล้วอืมคนที่ไม่ผ่านก็เยอะอืมคือมันมีทางดึงระหว่างทางตลอดทางเนี่ยมหาศาลอืม อืมแค่เห็นเวลา EP ที่หนึ่งอะแรงดึงมหาศาลเลยนะจะบอกให้แป้งดึงอะไรอ่ะแรงดึงให้หลุดออกจากแทร็กไง แรงดึงอ๋อจากไปคือจุกเอางี้โดยปกติอะอย่างหนึ่งสิ่งที่ศาสนาคริสต์เคารพนับถือเขาเรียกว่ายึดมั่นก็คือความเชื่ออืเชื่อในอืมสิ่งที่อืมไม่มีใครเห็นเชื่อในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นอะไรที่จับต้องได้อืมอืมแต่พวกเรามีความเชื่ออืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเจออุปสรรคแล้วในระหว่างทางอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยมันมากระชากมันทำให้ความเชื่อมันลดลง
เพราะบางครั้งเข้าใจอ่ะทำไมไม่เห็นช่วยเหมือนตัอืวที่เหมือนบามสที่บาสพูดใช่ไหมถูกพระเจ้าโอ้ยของกูมันเป็นไม่เห็นยินดีคำถามที่ดีกับเนาะกูเลยอะไรสักอย่างเอ้ยไม่เห็นช่วยอะไรกูเลยสักอย่างเมื่อกี้ที่นางพูดตอนก่อนอืจบอะมอืมเหล่าจริงเนี้ยมันก็จริงเนาะมันยากมากคือในชีวิตประจำวันของพวกเราอ่ะง่ายๆเหอะบางครั้งอ่ะดูแล้วมันเหมือนควรจะไม่มีอะไรเลยแต่อยู่ดีมันอืเป็นอุปสรมรคล้านแปดเราจะโทษก็โทษได้ป่ะทำไมพระไม่ช่วย ก็จริงถ้าถามทางพุทธก็จะบอกว่าทำไมหลวงพ่อไม่ช่วยพระองค์ไหนที่เราเคาที่เรารพนับถือไม่ที่ไปช่วยกูเลยขอไว้อะไรไม่อย่างงี้ใช่ไหมไม่ช่วยไม่กูเลยนะส่วนตัวเราจะนี่ไม่ไงคือบนเบสของความเชื่อไงเจ๊นึกออกป่ะไม่เพราะฉะนั้นแต่ละคใช่นมันใช่มีแทร็กมันมีเส้นทางของความเชื่อที่ไม่เหมือนกันบางคนถูกเอายึดมั่นถือมั่นอืม หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เอาเหมือนกัน ง่ายๆแล้วมันฝั่งพุทธเองเราก็เคยเห็นข่าวไม่เห็นเหรอที่มีคนไปทำลายพระพุทธรูปไปทำลายนู่นนั่นนี่เพราะว่าไม่ช่วยนางอ่ะนึกออกไหมจำได้ปะ อืหรอมมันอ๋อก็มีอันละนั้นก็เหมือนกันอันคือนั้นก็คือเหมือนมีที่เจกอธิบายนั่นแหละว่าคือทำไมไม่เห็นช่วยฉันเลยอืถ้าเป็นมตัวฉันนะฉันจะไปโทษเรื่องเวรกรรมแทนเนี่ยว่าแบบอ๋อมันเป็นเวรกรรมที่ฉันอาจจะทำมาหรือเปล่าโน่นนี่อะไรอย่างนี้ก็คือไม่ได้ไปโทษที่พระอะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่อุปสรรคเกิดขึ้นจากการโทษคนอื่นทั้งสิ้น อืมอืมโอ้แต่พอโปรเจกต์พูดแบบนี้นะมันก็จะนึกไปถึงที่อ่านนะพี่อ่านนะเป็นอะไรนะมาสเตอร์เหรอเป็นบาทหลวงเป็นคุณเป็นพ่อบาทหลวงอืมเป็นคุณพ่อที่มาอธิบายเรื่องรูป เป็นพระสงฆ์ไม่ใช่เป็น Ticket บาท to หลวงเป็น Heaven นะ พระสงฆ์เออเป็นพระสงฆ์ที่มาอธิบายเรื่อง อืม Ticket to Ticket to Heaven นะ Heaven ที่บอกว่าอืมระหว่างทางจะมีแบบอืมอะไรยกนะอุปีศาปสรรคจเหรอปีศาจมากมายมาคอยทำให้แบบหลุดออกจากตัวบันไดที่จะไปถึงสวรรค์เห็นไหมอืมแล้วก็คือเด็กคนที่อยู่ในไอ้ขั้นบันไดนั้นก็คือบาสเนาะที่หลวงพ่อยกตัวอย่างมา อืเอออืนะมคือตอนเนี้ยเขากำลังแบบว่าโดนมารปีร้ายระหว่างศาจล่อลวงทางล่อลวเงอยู่ออก็เลยให้แทนรักอะไปช่วยเหลือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยแต่ซีนนั้นลดนะมันอืมชอบซีนนั้นเลยอะอืมด้วยบทที่พูดอะไรก็ชอบนะเรื่ององค์ประกอบภาพนี่ชอบเลยอืมสัญญามันคือชัดจริงแบ่งอย่างนี้เลยอ่ะแล้วฝั่งบาสอ่ะคือเหมือนเป็นแบบฝั่งโลกมนุษย์อ่ะแล้วก็ฝั่งของ ฝั่งต้นทางถูกไหมฝั่งต้นทางกับฝั่งปลายทางใช่ปะล่ะจากสัญญาแล้วฝั่งที่ของแทนรักอ่ะก็จะเป็นฝั่งของสวรรค์ที่มีจังหวัดความเชื่อเรื่องพระด้านเจ้าด้านบนแล้วใช่ไหมบนยอดของใช่บันไดแล้วถ้าสังเกตดีๆจะมีรูปปั้นของไม่รู้เป็นพระแม่มารีหรือเปล่าตั้งไม่รู้อยู่ด้วยมันก็แบบใช่เหมือนฝั่งเนี้ยเป็นสวรรค์จริงที่ยืนกันอยู่3 องค์อะเหรอๆไม่รู้ว่าที่เป็นแบบมีอยู่ตรงนี้เล็กๆนะลองกลับไปย้อนดูมันจะนั่นแหละมีอยู่ตรงนี้ขอเล็กเปิดเลยก็ได้พาร์ทแต่ซีนไหนนะนั้นนะพาร์ทลุงก็ชอบสองถูกไหมพาร์ทสาม จำไม่ได้แต่ทีนั่นแหละนั้นนะลุงก็ชอบอย่างที่ลุงบอกตั้งแต่ตอนรีแอคอะว่าลุงชอบตั้งแต่บทของอ่าคุณพ่อที่พูดกับบาอืมสที่ลุงบอกว่าน้ำเสียงคือพี่อั๋นก็ใช้น้ำเสียงแบบน้ำเสียงรูแบบคนปมีเมตตาแบบคนมีเมตตามากอืข้างรูปมภาพรูปวาดอันนั้นเป็นพระแม่มารีอุ้มพระเยซูเนี่ย อืเนี่ยจะมมีสัญญาอันนี้อยู่และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีรูปสัญลักษณ์ของโรงเรียนน่ะที่เป็นไม้กางเขนอยู่ด้วยอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยชื่อดูแบบโรงเรียนโอ้โหเซนต์แมกสัญดาเลนญาลักษณ์แบบโดยที่มีรูปติ๊กเก็ตทูเวนอยู่ตรงกลางแล้วมีบันไดอ่ะคืออืมฉันอะถ้าจำไม่ผิดสมัยเรียนอ่ะเขาจะบอกว่าศาสนาคริสต์อะมักจะชอบมีอะไรที่เป็นบันไดที่มันเหมือนเปรียบเสมือนเชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์พระเจ้าอะไรอย่างเนอะเงี้ยว่าแบบอืมมันมีทางเชื่อมกันตลอดเวลาระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วซีนนี้คือแบบเลิศเลยลุงชชอบอบน้ำเสียงการพูดแล้วก็อย่างที่ลุงบอกแหละว่าหลวงพ่อเอ้ยคุณพ่ออะเด็ดขาดแต่มีอืมเมตตามาก คือบทตรงนั้นนะที่เราบอกแล้วว่านั่งขนลุกตลอดจนจบซีนเลยอ่ะอีซีนนั้นน่ะจริงไม่เข้าใจคืออ่านเราเนาะเป็นคนพุทธมาตั้งแต่เกิดเนาะเราอาจจะมีความรู้เรื่องศาสนาอื่นไม่ได้เยอะมากแต่พอมาฟังอันนี้ปุ๊บแล้วแบบคำสอนมันแบบคือมันมีอยู่ในทุกศาสนาเนาะคำสอนน่ะ
เอออืมทั้งมันแอพพลายไปได้กันหมดเลยกับชีวิตของคนนะอยู่ที่ว่าเราจะไปปรับใช้กันยังไงจริงๆแล้วอะเนาะแล้ถูกวพอไปอืมเปรียบเทียบไปเรื่อง Ticket to Heaven เนี่ยอย่างที่จุกบอกอะมันเลิศมากเลยอะการวางภาพองค์ประกอบของภาพการจัดวางตัวละครว่าตัวไหนยืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเลิศแล้วก็ไม่รู้ว่ารูปนี้คือมีจริงๆหรือว่าคิดขึ้นมาเองรูปนี้น่าจะอะไรแบบนี้เซตขึ้นมารูปนี้เซตขึ้นมาอืมเจ็ดลดเนาะคือมันเป็นคิดได้ไงสัญญาที่แบบถูกสร้างขึ้นมา อืมนะเพราะว่าถ้าเป็นด้วยหลักอีกเรื่องหนึ่งการด้วยหลักการนี่คือมันไม่ได้เขาเรียกอะไรเดียด้วยความเชื่อมันคือการทำความดีการทำอะไรต่ออะไรถึงจะได้ไปสวรรค์เนี่ยมันเป็นเรื่องอืมปกติมันเหมือนกับอืมทุกศาสนาแหละถูกไหมล่ะอืมการอืมเอ่อผลผลของการกระทำบอกเสมอว่าจะไปทางไหนอืมอือืมเพราะฉะนั้นคือทุกคนก็ทำบุญทำความดีทำอะไรต่ออะไรนั่นคือมันใช่ เป็นหลักของศาสนาทุกๆคนอยู่แล้วสอนให้เป็นของคนดีของพุทธก็ทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรกอะไรก็เหมืถูอนกันกเหมือนกันเหมือนกันแล้วพอพูดถึงเรื่องเนี้ยชอบคำพูดของแทนรักตอนเด็กอะที่ถามอะอืม อ๋อต้องทำกี่คทำดีรั้งถึงจะกี่ครั้งได้ขึ้นสวรอืมรค์หรอโอ้โหคือแบบอันนี้คือบทอันฉุกเนี้ยมันเป็นคิดเลยเนาะความอินโนเซนต์ของเด็กโดยของเด็ก100%อืเออมว่าแต่มันทำให้เราคือแบบจึ๊กเหมือนกันเนาะฉุกคิดเลยนะว่าอืว่ามอืมที่ดูดิว่าเด็กยังรู้สึกว่าเขาต้องทำยังไงเขาถึงจะได้ไปอ่ะเอเออเออเขาต้องแค่อยากจะทำเท่าไหร่เจอพ่อกับแม่ใช่อะใช่เออคือมันเป็นความบริสุทธิ์ของเด็กอ่ะแล้วเด็กอะมันไม่ได้คิดอะไรมากเนาะมันคิดแค่ถูอยากไปกเจอพ่อกับแม่แค่นั้นเองอะถูกอืมคือมันไม่รู้คือหรอกว่าชอบอะถ้ามันจะได้ขึ้นไปเจอพ่อกับแม่คือตัวเองต้องตายแล้วนะอือืมมอะไรอย่างเงี้ยคือแต่คือมันเป็นก็ถามนะความเชื่อเออว่าว่าทำเท่าไหร่ถึงจะได้ทำไปเท่าไหร่ถึงจะได้ไปหาพ่อกับแม่เหรออะไรอย่างเงี้ยอืมคืออย่างที่เจกบอกแหละมันเด็กมันอินโนเซนต์น่ะมันไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยมันคิดแค่ว่าอยากจะไปเจอพ่อกับแม่ที่อยู่บนสวรรค์แค่นั้นอืม อืมแต่ต้องชมน้องเล่นน้องเล่นดีมาสองเรื่องน้องเด็จังดทุกเด็ดเด็โอกเด็ด้มากๆอ่ะเรื่องคือน้องอีกเรื่องหนึ่งก็เก่งเด็ดอ่ะ สุด น้องเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากนะๆเออือมคือหายากเอาจริงๆนักแสดงเด็กยุคนี้มันหาที่เล่นแล้วยากนะ ที่เล่นแล้วรู้สึกได้ว่าเหมือนน้องเขารู้สึกจเออริงๆอ่ะที่เล่นแล้วที่เล่นแล้วเข้าถึงอ่ะเข้าถึงบเอทอ่ะอที่ไม่ใช่เอมาอแล้วน้องน่าจะอายุไม่เกิน5 ขวบนะถ้าเท่าที่สังเกตจากรูปร่างอ่ะแล้วเอคือเล่อนได้ขนาดนั้นไดเรกได้น้ำตาขนาดเนี้ยน้ำหูแบบน้ำตายอแบบมยอมแล้วร้องแบบไม่สะอื้นอ่ะอืมเก่งมากนะอืมฉันงงฉันงงครูสอนการแสดงน้องมากเลยเเก่งมากออทำให้น้องร้องจริงไห้แบบไม่ซื่นปกติเด็กอ่ะเด็กเวลามันร้องไห้มันต้องแบบอย่างนี้ใช่เออปะนึเออกออกไหมแต่อันนี้คือแค่น้ำตาไหลอเออย่างเดียวคือถ้าเป็นผู้ใหญ่อะเรายังเข้าใจได้เนาะว่าเขามีเทคนิคการแสดเองมีอเรื่องนี้เข้ามาช่วยไม่ให้โชกอ่ะแต่พอแต่เป็นเด็กอันนี้คือไหลเออเก่งอืมอันนี้เก่งจริงอันนี้เพชรคืออีกเพชรหนึ่งอ่ะที่รอขึ้นมาใช่ ที่รอเจรไนแบบอ่ะอืมในซีนนี้เหแล้วก็มือนกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอหน่อยในซีนเอาเลยนี้เหมือนกันขอเอะเป็นการส่วนตัวยังไงว่าก็คือโดยหลักการแล้วที่ที่แกว่งกำยานอืมอืเออมมันไม่ได้วางไว้เฉยๆแล้วใครจะมาหยิบแล้วเขย่าแล้วมีควันอ๋อเหรอในในแกว่งกำยานนั้นจะต้องใช้ก้อนถ่านแอืดงมๆแล้วเสร็จแล้วก็เอากำยานตักลงไปแล้วเขย่าเพื่อให้ควันออกแล้วถึงจะไปเขย่า อ่าก็คือไม่ได้ซึ่งอยู่ดีไม่ได้แบบว่าซึ่งใส่มันกำยานไว้แล้วไปวางทิ้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมถูเจกกมันไม่ได้ถูกเซตมาคือโดยปกติการใช้กำยานจะต้องเตรียมแล้วทำถึงจะมีใช้อ่แล้วการาที่เด็กจะหยิบมาตอนกลางคืนแล้วมาแกว่งอ่มันแอา บเอ๊ะเป็นการส่ไม่ได้แบบวนตัวไม่ได้แบบว่าวางไว้คือโดยที่มีควันถ้าลุยสมมุติว่าเออสมมุติว่าถ้ามาแล้วเสร็จแล้วเป็นแท่นคุกเข่าอืมหรือใดๆก็ก็ประมาณหนึ่งแต่อันเนี้ยมันแอบแปลกโดยส่วนตัว อืเพราะว่ามเจกช่วยพิธีเจกก็จะรู้ว่าแต่ละโปรเซสกว่าจะได้กำยานมาเขย่าเนี่ยอืมมันมีอีก1 2 3อือือืมมมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามันก็เลยอยู่ๆอยากเป็นจะไปหยิบมาเขย่าแล้แล้วได้ยินวเขย่าเลยมันจะมีความเป็นกำยานไม่ใช่อ่าเออ
แต่ว่าเนื่องมันจากโอไม่ใช่กำเคถ้าจะ ยานปัจจุบันใช่ไหมเจกที่เป็นแบบว่าควันเป็นทูบใช่ๆอ่ะใช่ใช่ไม่คือกำยานเนี่ยของทางคริสเนี่ยเขาก็จะวิธีการคือมันก็เป็นเม็ดกำยานนี่แหละอ่เวลาาเวลาเอาไปตักใส่ความร้อนเกลี่ยกันนั่นมามันจะเป็นออกมาเป็นควันแล้วมีกลิ่นหอมอ่าอ่าแต่เพียงแต่ว่าคือเจกแค่แอบเฉยๆว่าอืมมันจะต้อง process 1 2 3ถึงจะได้กำยานมาเขย่าอ่ามันอ๋ไม่ได้วางอยู่ตรงอจุดนั้นแล้วให้เออเด็กหยิบแล้วมามันไม่ได้เอาเขาอ๋อไม่ได้เอาไอเอาถ่านร้อนๆใส่ไว้ตลอดเวลาเออเออเออเข้าใจแค่นั้นเองที่อันนี้เจกอธิบายเล็ก อืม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 ต่อเจ๊ทีนี้เข้าใจอ่ะมันก็จะมาเป็นเรื่องของการเข้ามาอยู่ในโรงเรียนประจเอำเนาะอืมแล้วก็จะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นอยากรู้เมื่อกี้ได้ยินคำหนึ่งกิจวัตรคือตื่นนอนอะไรสักอย่างตี 4อืมตี 5สักอย่างเนี่ยอืมแล้วก็มาทำมิสซาอืมมิสซาคือมาอะไรอ่ะมิซาคือการเข้าเขาเรียกอะไรเดียวเป็นพิธีกรรมที่โดยส่วนใหญ่แล้วเอ่อกฎเขาเรียกอะไรเดียวพระบัญญัติของคนคริสต์ละกันว่าใน1 อาทิตย์จะต้องเข้ามิซา1 ครั้ง เหมือนสวดมซึ่งนต์ไหมซึ่งมันจะเป็นพิธีกรรมจะไล่ก็คือเหมือนกับเราได้เข้าไปทำพิธีเราได้ฟังพระคัมภีร์พระวรสารแล้วก็ได้ฟังพระเทศน์พระสงฆ์เทศน์อ่ให้ข้อาคิดประจำอาทิตย์แล้วเสร็จแล้วก็จะมีอ่าพิธีการสวดใดๆ process โดย total ประมาณ45 นาทีถึง1 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับปริมาณของเขาเรียกอะไรเดีย ของเรื่องของพระคัมภีร์ณพีเรียดนั้นๆแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเทศรวมๆอยู่ประมาณ45 นาทีถึง1 ชั่วโมงอืมเพราะอืแต่อย่างมนี้พวกเด็กๆนี่ต้องทำมิสซาทุกวันปะเนี่ยคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าพิธีมิซาถ้าเกิดเป็นวัดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ถ้าพอจำได้เขาจะมีพิธีทุกวันอยู่แล้วแล้วก็การที่เป็นเด็กฝึกหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็คือการทำเข้าพิธีทุกวันเป็นเรื่องปกติอ่าแต่ว่าพิอ่าธีในวันธรรมดาก็จะสั้นหน่อยเห็นไหมล่ะว่าพีเรียดที่เขาใส่มาจะเหลืออยู่แค่ครึ่ง ชั่วโมง อืมเพราะฉะนั้นอืมบทเทศอะไรมันจะน้อยมาก มันคือได้เข้าสู่โปรเซสของพิธีเท่านั้นเองอืมเด็กจริงๆมันพิธีมิเด็กฝึกอันนี้ที่ทำทุกวันเพราะว่าเพื่ออนาคตใช่ไหมคือที่แบบคืออย่างนี้ว่าเขาพอเป็นมันเป็นบาทหลวงมันเป็นไม่พอรูทีนดีกว่าต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นเตรียมเป็นพร้อมรูทีนว่าพิธีมิซาคือการนมัสการพระเจ้าอีกหนึ่งคือเป็นพิธีการนมัสการพระเจ้าแล้วกัน อืมอือืมอืมซึ่งแล้วเราก็จะได้ฟังบทเทศน์ด้วยอะไรด้วยแต่โดยส่วนใหญ่คือคนที่ว่างก็สามารถเข้า7 วันรวดก็ได้อ๋ออย่างเจกก็แค่วันเดียวก็1 สัปดาคืออย่างห์เนี่ยเหรอน้อยสัปดาห์ละครั้งหนึ่งอ่ใช่าอืคือที่เจกเข้าเจมกก็จะแบบว่าใดๆแต่ส่วนใหญ่เจกก็ชอบเข้าวันเสาร์อืม เสาร์อืเย็นมอืมทุกคนอ่าชอบถามว่าทำไมฉันก็บอกว่าวันอาทิตย์ฉันขี้เกียจตื่น อ่ะมาลงอ่ะที่ก็แล้วก็มาเป็นเรื่องของการรับน้องอันแสนฉันงงนะไม่แปลกใจเป็นไม่อะไรแปลกใจนะไม่แปลกใจ แต่ติดตาฉันกูงงนะมันเป็นบ้าอะไรคือคือโรงเรียนประจำมันก็จะมีเจ้าถิ่นเจ้าที่ เจ้าที่ ถูกไหมไม่แต่ใจก็แอบงงกับจุกนะที่แบบว่าเขาเดินมาอาบน้ำมาแล้วอยู่มึงก็ไม่ถามเป็นเขเขาเลย ม่นเขาทำไมเอ เออออะไรแต่อ่ะแต่เข้าใจในอีกมุมนึงนะว่าการที่จะมาด้วยแบบเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วคือต้องพีคเท่านั้นที่ได้มาอืมมิดเข้าใจเวย์ได้นะเพราะโดยส่วนใหญ่มันจะมาเป็นเซเออสชันนึกออกไหมคือสมมุติว่าเข้าปีนี้มันก็จะเข้าทุกปีถูกไหมนึกออกไหมสมมติว่าเข้ามาตอนม 1ปีต่อไปมันก็จะอีก1 ปีเหมือนกับต้นเทอมอ่ะอืมคนที่เข้ามากลางเทอมได้ต้องมีอะไร ต่อให้เป็นโรงเรียนพุทธก็ตามต้องมีอะไรถูกไหมเหมือนกันใช่ใช่ไหมเท่ากันเพราะอ่ะฉะนั้นมันไม่ใช่อ่ะเรื่องแปลกเท่ากันเนอะถ้าเป็นเหตุผลที่ดีหน่อยก็คือย้ายตามพ่อแม่เพราะว่าพ่ออ่าแม่เป็นคเอนที่พ่อแม่อบ้านเป็นต้องย้ายต้องขับย้ายโอเคด่วนนู่นนั่นนี่อันนั้นอ่เป็นแต่นี่คือเหตุผลที่ดี เส้นใหญ่นักเหรอเข้ามากลาง แต่เอาจริงๆนะตอนแรกตอน เกี่ยวคือพอแล้วเกี่ยวอะไรพอบาสกับมึงตอบว่าแล้วมึงจะทำไมเออ เอ มึงอเออจะทำไม เออ คือไม่ว่ากูจะเส้นใหญ่ ไม่ได้ เส้นเล็กหรือเข้ามาด้วยเหตุผลอะไรไม่เกี่ยวกับมึงกันไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะแต่เออเอองงนะทำไมอ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกับมึง เกี่ยวอะไรด้วยเดือดร้อนอะไรเหรอฉันไปยืมเงินเธอเข้ามาทเออำมาเรียนเหรอแล้วกูก็ไม่ได้มากินที่มึงด้วยที่มึงก็ยังอยู่เท่าเดิม
อีบ้า โอ้ แล้วพอเขาตอบนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินไปด้วยอ้าว อืมแล้วก็ด่าตามหลังอ้าว อืม อะเอ้าไรเป็นอ่ะ ไรอ่ะ ยิ่งกันเป็นเป็นไรมึงเป็อ่ะนไรมึงอะเป็นไร ใช่แต่นางแต่อีเล่นได้กวนพวกแบบเนี้ยตีนนะชอบเป็นอย่างนี้เนอะต้องเอาจริงๆอันนี้ต้องยกชมนางนะเรื่องแรกจริงนางป่ะน้องปุณน่ะน่าจะเรื่องเลือกไม่ไม่แรกเลยมั้งนางจะมีแบบแซมแจมแจเล็กมอันนั้นแจมแจๆเออมแต่อันนี้น่าอืมจะเป็นแซมอันนี้น่าจะเป็นเมนโรเรื่องแรกอะมั้งเขาก็เรียกอะไรซัพพอร์ติ้งโรเรื่องแรกที่เล่นแบบก็บอกดีนะได้ว่าทำให้เราถึงแบบหมั่นเครื่องไส้เลยนะใช่ถึงคือเครื่องหน้านางสีหน้านางที่นางแสดงออกคือคนกวนตีนจริงๆแท้ๆเลยอันเนี้ยไม่ได้แสดใช่งนึกออกปะแค่นางทำหน้าลอยตาคือกูก็พร้อมตีนให้มึงแล้วอะส่งตีนให้มึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือทำให้เรารู้สึกหมั่นไส้ไปค่อนข้างทันเกียจได้อ่ะเออแต่ที่สังเกตนะเท่าที่สังเกตคือนางกับคนอื่นที่อยู่ในแก๊งนะหมายถึงว่าที่อยู่ในระดับชั้นเดียวกันนางไม่ได้กวนตีนเบอร์นี้นึกออกปะตอนที่พูดกับแทนรักอะไรเงี้ยนางก็ไม่ได้เบอร์นี้จำได้ไหมตอนที่มายืนรอยเนี่ยยืนรอบาสทำพิธีอ่ะที่บาสมันบอกว่าอ่าก็นัดกู9 โมงกูก็มา9 โมงอ่ะจำได้ไหมที่อืมที่แทนรักถามว่าเห็นนักเรียนใหม่ไหมอ่ะแล้วนางอืมก็ตอบว่าสงสัยหนีกลับไปแล้วมั้งอะไรเงี้ยนางก็ไม่ได้ออกเวย์กวนตีนเบอร์นั้นน่ะ อืมหรือว่าคือจริงๆนางมาคอมเมนต์แค่บาสอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอคือเราเอเราคาดอว่าอย่างที่บอกอ่ะบางทีคือมันเป็นความเจ้าถิ่ปนนะเนาะกติของไม่ใช่หรอกความส่วนตัวเจกว่านะมันเป็นความปกติของอายุประมาณเนี้ยเคยรู้สึกไหมล่ะเห็นหน้าปุ๊บเลยยังไม่ต้องอะไรเขียนหน้าอีจุกอย่างเนี้ยนึกออกปะโอ้เอยเอออก็เคยอยู่เอกยกตัวอย่างแล้วเห็นภาพ เออ ไม่ถูกขี้หน้า เออเอหรือเรียกว่าไงไม่นะก็อีกเหตุผลไม่หนึ่งที่ลุงถูกชะตาที่ลุงเอามาซัพพอร์ตเรื่องนี้ได้ก็คือตัวละครแทนรักอ่ะเป็นคนที่ทั้งมาสเตอร์แล้วก็ทั้งคุณพ่อไว้วางใจหรือเปล่าด้วยอันนี้มีเหตุไหมนางเหมือนอย่างก็เลยไม่สมมติอ่ะกล้าทำอะไรโรงเรียนสมมติว่าโรงเรียนเราอย่างเงี้ยมีเด็กเก่งคนหนึ่งที่ครูยกย่องมากเลยนู่นนั่นนี่กูกู รักมากเด็กเกเรมันก็จะไม่ค่อยไปวุ่นวายกับอีเด็กกลุ่มนี้ต่อให้อือีเด็กมกลุ่มนี้จะเป็นเด็กไม่ไม่สู้คนก็ตามอ่ะนึกออกปะอืมอืมันก็อามจจะเป็นมีเหตุผลเหมือนกันเนาะก็เป็นไปได้เพราะฉันก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าอันเนี้ยถ้าแทนรักเกิดไปบอกมาสเตอร์เพราะว่าแทนรักเป็นตัวแทนของห้องน่าจะเป็นหัวหน้าห้องอะไรประมาณนั้นป่ะอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นางก็เลยกวนตีนแบบธรรมดาหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้ก็ต้องนะรอดูไปก็เป็นไปได้เพราะเราเพิ่งจะเห็นแค่ EP หนึ่งเองจริงจ้ะใจเย็นอืมจริงจริงอืมถูกไหมล่ะอืมอะไรเอกแล้วก็มีอีกมาเรื่องหนึ่งที่สงสัยยังไง ว่า หนูลูก2 คนเป็นนอนในบ่อน้ำทำไมคะก็ถ้านอนตรงปูนตรงนั้นอาจจะมืดเกินไปแล้วไม่มีไฟส่อง เอาฉันก็แอบงงนะคือฉันก็งงตรงตรงด้วยแต่ว่าตรงอัฐจันทร์ที่เป็นบันไดที่นางจะไปนอนตอนแรกทำไมถึงไม่นอนตรงนั้นทำไมต้องย้ายมานอนในสระว่ายอ๋อน้เพราะว่าผู้กำกับบอกว่าถ้าถ่ายตรงนั้นเวลาถ่ายลงมาแล้วซีนไม่อ๋อสวยลงสาวมาอยู่ในสวยอ๋ออ่างแทนแล้วกันำอ๋อหรือไม่ก็ในน้ำมันเป็นในนี่ไงเขาเรียกอะไรกระเบื้องมันเย็นกระเบื้องแบ็กกราวด์มันขาวไม่มันเย็นเลยไปนอนตรงนั้น อ๋อ ข้างบนก็เป็นได้มันร้อนข้างบนมันร้อนเอางี้ถ้าเป็นฉันนะฉันกลัวนะมานอนอยู่ในอ่างในในไม่บ่อน้ำที่แบบถ้าเป็นเป็นบ่อลุงไม่ใช่เก่าอ่ะอยู่กลัวแค่ในน้ำถ้าเป็นลุงกลัวหมดเลยอีตรงนั้นน่ะ ไม่มีตรงไหนที่ลุงไม่กลัวเลยตรงนั้นเอาดีเจกก็เจกคือว่ากำลังคิดๆ บาสฉันเกลียจะมาดอีตูดมากเลยเฉลยฉันเกลียดว่าจะเออมากระโดดน้ำทุกคืนเด็กหอ คือคืออย่างที่จุกบอกทำไมต้องพูดคือแทนรักพูดน้ำเสียงคนละช่องเสียงกับบาสใช่เราสังเกตเนาะเวลาเขาพูดตอนที่พูดกับคคุยกับงเดชคนอื่นก็ช่องหนึ่งปกติเลยคุยเอแบบอยังไงนะอ๋อที่กูเดินชื่อหลงไปฉันตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเชื่อฉันนางลงพูดเสียงไปเชื่อใคร18ใส่บาสคนเดียวอืมนี่คือเสียง18ของนางแล้วอย่างตอนหลังไมค์นะลุงเคยพูดเรื่องนี้ เรื่องแทนรักมาดูแลบาสเป็นอย่างดีแล้วเรื่องซีรีส์เนี่ยเปิดมาแล้วว่าบาสน่าจะชอบผู้ชายอืมอืมคือแล้วมันเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยแสดงว่าแล้วยิ่งแทนรักมาทำดีด้วยอย่างเงี้ยเชื่ออะไรร้านทั้งร้านเลยอย่างที่ลุงบอกบาสต้องตกหลุมรักแทนรักแน่นอนไม่ช้าก็เร็วแน่อืมนอน
คือถึงแม้ใช่ว่าเรารู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้อีคู่เนี้ยมันต้องรักกันเนาะแต่หมายถึงว่าถ้าเราเปรียบเทียบในชีวิตจริงอะถ้าเป็นจว่าเนี่ยริงต่อให้สมมุคือติว่าแทนรักมเป็นผู้ชายแท้ๆเลยก็ตามนะที่ชอบผู้หญิงปๆอืกติมเลยแล้วมาทำดีใช่กับบาสอย่างเงี้ยบาสชอบเอาไทตกหลุมม์ไลน์ใส่รักแน่นอนไปมันก็ชัดอยู่แล้วว่าแบบมันจริงมันถูกมันถูกถูมันถูกทกนำเสนอรีตเลยเออออกมาเอให้ว่าอหินใส่มาเรียบร้อยสตอรี่ใส่หยอดมานิดนึงแล้วเพราะฉะนั้นภาพมันชัดหมดเลยอืม สมัยก่อนนะผู้ชายส่งเพลงรอสายให้โอ้ยิ้มแก้มปิเลยอุ๊ยลุงเขาชอบอวดว่าฉันแน่ๆอย่างลุงเนี่ยอวดว่าไหนบอกมันไม่เคยมีไงลุง ก็ไปไม่ถูเพื่อนไงกเลยกู เออ ไปเห็นไหมต่อไม่ถูก็กเลยกูเพื่อนไงงงมากอย่างเงี้ยเนี่ยที่เราบอกคือตัวละครเนี้ยมันจะต้องตกหลุมรักแทนรักกันในถูกในทันทีในเริ่มแรกเลยเพราะว่าโดยติดใจของนางเปิดรับผู้ชายอยู่แล้วแต่ตัวแทนรักเองเราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยนางรู้สึกกับบาสแบบไหนที่นางเข้ามาดูแลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคำสั่งของมาสเตอร์ของเพราะคำสั่งของคุณพ่ออะไรอย่างนี้ คือนางอาจจะทำดีปกติของนางอะไรอย่างเงี้ยแต่อืเนี่ยแหละคนมที่จะเผลอใจไปก่อนเลยก็คือบาสพยายามรีคอลไปในเทรลเลอร์หรืออะไรก็แล้วแต่กำลังพยายามมองหาสิ่งที่ชี้ว่าอืมบาสรู้สึกอะไรกับแทนรักเยอะแค่ไหนคือไม่ใช่ไม่รู้สึอืกรู้มสึกแต่เยอะขนาดไหนที่จะเขาเรียกว่าอะไรที่จะดึงให้ไปอีกทางหนึ่งยังไงอืมเออ๋ออ เหมือนแทนรักที่กำลังเดินบนเส้นทางบันไดถูอยู่กเออแล้วเสร็จแล้วคือเรารู้ว่ามันเป็นสไตล์นี้แหละแต่เพียงแต่แค่กำลังพยายามรีคอลไปในเทรลเลอร์ว่ามันมีเวอร์ชันไหนที่มันเป็นความรุนแรงในการดึงไหมเออเออแล้วทีนี้ความรักเนาะมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะเออแล้วยิ่งโดยความรักมันเฉพาะสมัยเด็กวัยรุ่นแบบเออนี้นะมันคือเรื่องใหญ่ค่ะสำหรับเด็กวัยนี้เนาะมันเป็นอืเด็กมวัยนี้ด้วยอืมความรัมันคือ กสัก coming และ of สัก age ตาในปีเนี่ยมันแบบนั้นน่ะเออเออคือตัวบาสเองเนาะเราเห็นเนาะเจมินายมันนางถ่ายทอดออกมาในแววตาที่เป็นแบบต่อต้านเนาะ คือมันส่งสายตาออกมาหรือสีหน้ามันต่อต้านทุกสิ่งอยู่ต่อหน้าคุณพ่ออยู่ต่อหน้าใครคุณพ่อสอนยังไงคือเห็นเลยนะว่าฉันฟังบ้วนคำสอนเออแต่ฉันบ้วนทิ้งเออคือสีหน้านางคือนางแสดงไม่เอาเลออกอาการออกยตามสีหน้าเลยคือนางไม่ได้แบบว่าเถียงออกมาไม่ได้เถียงคุณพ่อไม่ได้เถียงอะไรออกมาเลยเพราะไม่ผมไม่เชื่ออืผมไม่เอามอืมอะไรอย่างเงี้ยไม่นะแต่สีแต่แค่อาบ้วนกับกิริยาที่นางแสดงออกมาคือเราเห็นเลยว่าเอ้ยตอนเนี้ยนางกำลังต่อต้านอยู่ จระเข้อืมขวางคลองอย่างที่บอกต่อต้านเงียบๆต่อต้านอยู่ข้างในคือนางไม่ได้คึกโครมในการต่อต้านคือเราไม่รู้เหตุผลเนาะว่าที่นางโดนย้ายมาด้วยเหตุผลจริงๆคืออะไรหมายถึยังไม่งโดนย้ายรู้ มาอยู่โรงเรียนเนี้ยยังไม่รู้แต่เราอาจจะโดนก็สมามมุติละชกต่อยเราไงเราก็เดาว่าน่าจะโดนน่าจะถึงประมาณหนึ่งก็คือโดนไล่ออกแล้วเสร็จแล้วมันคือการเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในม.6มันต้องหาที่ลงแล้วเรียนต่อเพื่อให้มันไปต่อให้ได้ไงถ้าอัมันนนี้ถ้าลุงมีคำถามว่ามันจำเป็นเหตุผลเป็นไปได้ไหมที่ครอบครัวของบาสส่งมาเพื่อที่จะขัดเกลาเรื่องความชอบติดใจนิสัยเหรอของนางอ๋อเกี่ยวไหมก็เป็นไปได้ไหม เขาเป็นยังไม่รู้ตุ๊ดอะเหรอก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ที่แบบว่าคือพอเนื่องจากเราพ่อแม่อาจจะไม่อยากให้ลูกชอบผู้ชายเอาง่ายๆคือย้อนไปในยุคนั้นเขายังคิดว่าเรื่องที่ชอบผู้ชายเป็นโรคอยู่เลยจำได้ปะอันนี้เราต้องคาดเดาถูกไหมแล้วส่งเข้าโรงเอเรียนประอจำที่มีแต่ผู้ชายเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมเมื่อก่ออ๋อนสมัยเออก่อนเออเออมันเออก็มีพ่อแม่มันมีโอเห็นว่ากาลูกเอ้สยลูกเริ่มออกอาการว่าสาวแตกฉันส่งไปเรียนโรงเรียนชายล้วนเลยเพื่อที่อืจะรักษามอืมความอะไรอย่างนี้ เนี่ยเหรออะไรอลูกย่างเงี้ยหยิ้มเลยนะมายถึงว่ายุคนั้นมันยังมีความเชื่อประมาณนั้นอยู่ไงพ่อแม่ยังมีความเชื่อว่าอืมอืมถ้าลูกได้อยู่กับกลุ่มก็จริงผู้ชายเยอะๆมันจะหายหรือส่งไปรักษาไปพบจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกอืคิดว่าลูกมอืมจะหายจากการชอบผู้ชายจากการเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะคือเอซีรีส์อนำเสนอให้เราเห็นว่าเพราะเรื่องชกต่อยแต่เรื่องชกต่อยมันมีสาเหตุมาจากการโดนล้อว่าเป็นตุ๊ดด้วยอืมอืมอืมอะไรอย่างนี้ซึ่งเราไม่รู้เพราะว่าที่เด็กคนที่มีเรื่องกับบาสคือนางบอกว่าพ่อแม่มึงรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามึงเป็นตุ๊ดอืมแสดงว่าอันเนี้ยพ่อแม่รู้แล้ว
คือเราก็อืลงมอันนี้ลุงคาดเดาเนาะลุงก็เลยไม่รู้ว่าเหตุผลที่ส่งมาที่นี่จริงๆอ่ะเพื่อที่จะขัดเกลาเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่าอืมเป็นไปได้ทั้งหมดอืมรอดูแล้วอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าที่ลุงแอบมันคิดว่าต้องถึงจะฮินมาว่าว่าที่บาสเขาหมดศรัทธาเพราะว่าเรื่องนี้ด้วยอยากเรื่องการรู้เรื่องที่เหมือนกันเรื่องที่บาสชอบผู้ชายด้วยลุงว่านะที่บาสมันพูดเมื่อกี้อะว่าไม่เห็นช่วยกูเลยอ่ะอาจจะเป็นเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่บาสชอบผู้ชายอ่าลุงว่าน่านะจะในมุมเจกน่าจะมากกว่าน่าจะมุมมุมมุมอื่นมากกว่าส่วนตัวเหรอนะ อืมคือความศรัทธามันมันมันเป็นเรื่องยากอ่ะแต่เพียงแต่ถ้าถามว่าในเด็กในวัยนั้นความความเชื่อที่มันหายไปมันคือเรื่องอะไรได้บ้าง อืมมันน่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่เหมือนกับแบบว่าทำไมถึงครอบครัวถึงไม่ต้อนรับหรือครอบครัวอืมถึงอะไรหรือเปล่าอืมหรือกีดกันหรือใดๆหรือทำไมต้องส่งไปเป็นนักเรียนประจำสมมติ อืมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะอืนั้นมอืมมันอาจจะเป็นความคิดในกรอบความคิดที่มีอยู่แค่นั้นว่าแล้วเวลาเขาโดนอย่างเงี้ยเพราะพระเจ้าหรือเปล่าอืความอืเชื่อมันเลยหดมหายไปหรือเปล่าเพราะว่าเด็กพอเด็กเด็กณจะส่งอายุณถูกส่งวันมาเลยนั้นน่ะเนาะเออมันความซับซ้อนหรือความลึกซึ้งของความคิดมันยังไม่โตอืสักมเท่าไหร่อืมอืมเพราะมันอาจจะสมัยก่อนเป็นเรื่องของอะชอบมีเนอะว่าเอแบบถูกอส่งมาเรียนโรงเรียนประจำพ่อแม่ทไม่รักหรอถึงเอำได้อะไรผลักไสอย่างเงี้ย ออกมาเอออะไรอย่างนี้ก็ก็จริงก็ ก็จริง possible ตามพีเรียดของอายุเนาะเพราะว่าตามพีถ้าเรา เรียดตามช่วงเวลาด้วยด้วยเอเพราะไม่งั้นอเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าหนึ่งคือถ้าจะเป็นแบบว่าเป็นความขัดขุ่นข้องหมองใจในการที่ตัวเองจะเป็นอะไรสักอย่างมันไม่น่าจะถึงเลเวลนั้นส่วนอืมตัวเจ๋งนะอืมแต่เจ๋งมองว่าอาจจะเป็นการที่ครอบครัวส่งไปอยู่โรงเรียนประจำหรือครอบครัวไม่เข้าข้างหรือพอเวลาไปมีเรื่องแล้วครอบครัวไม่หนุนหลังไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือทำให้ความเชื่อมันหายไปก็ได้คืออืมทุกอย่างมันรีเลทหมดเลยอืมเออมีคำถามว่า ว่าเมื่อกี้ดูนึกออกแล้วมีคำถามว่าเอ้ยอยากรู้ว่าอย่างของเจกอย่างเงี้ยเวลาถ้าพูดบอกว่าเอ้ยพระเจ้าของฉันกับพระเจ้าของเธอ เออมันมันสามารถพูดแบบนี้ได้ใช่ไหมในเชิงของทางศาสนาอะไรอย่างเงี้ยคือจเพราะว่าริงๆแล้วพระเจ้าเท่าที่องค์เดียวกันเพราะเท่าสำหรับที่เรียนอ่ะคริสต์นะเขามีพระเจ้าแค่องค์เดียวถูกไหมถูกอืมก็เลยมาคิดว่าอ้าวพระเจ้าของฉันพระเจ้าของเธอแสดงว่าเขามองในมุมที่พระเจ้ามีหลายองค์หรอหรือยังไงคือคือคือเราต้องบอกว่าถ้าคริสต์โดยตรงคาทอลิกโดยตรงมีพระองค์เดียวมีพระเจ้าองค์เดียวอืมเพียงแต่ว่าในมุมของการพูดเหล่านั้นก็ต้องไปดูในบริบทสุดท้ายอยู่ดีว่าพระเจ้าของท่านของเธอพระเจ้าของบาสเขามองแบบไหน อ๋ออาจจะเป็นองค์เดียวกันแต่ในมุมมแต่องในบของริบทเออเพราะว่าเนื่องของจากว่าบาสบาสมาจากบาโทโลมิวก็คือหนึ่งในนักบุญแทอืมนลักษณ์ก็หอืนึ่งในหนึ่มงในคือทั้งคู่เป็นคาทอลิกอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแค่มุมเฉยๆว่าพระเจ้าของบาอาจจะเป็นพระเจ้าของแทนลักษณ์อาจจะให้แทนลักษณ์มาในปูมาให้ทุกอย่างแต่แทนลักษณ์ถูกพรากพ่อแม่ไปอืส่วนของบาสมอาจจะเป็นพระเจ้าให้มาอีกแบบในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งถามว่าพระเจ้าองค์เดียวไหมองค์เดียวกันแต่อ่แต่มุมา มองคนละแบบ อ๋อมันเป็นน่าจะแค่ จักรตายพ่อแม่นี่ป่ะลุงว่าที่นางพูดน่ะมันน่าจะเป็นแค่บริบทในความคิอืมดรู้สึกของนางแหละว่าความรู้สึกพระเจ้าขเฉยองฉันพระเจ้าของเธอซึ่งแต่จๆริงๆคือพระเจ้าองค์เดียวกันนั่นแหองละค์เดียวกันแต่ความรู้สึกว่าทำไมพระเจ้าที่อยู่กับฉันน่ะถึงไม่ใจดีกับฉันเหมือนที่พระเจ้าของที่อยู่กับเธออะไรประมาณอย่างนี้มากกว่าอืมอือืมมอืมอืมมันแบบคือการเปรียบเทียบนั่นแหละว่าใช่ทำไมคนนู้นได้แล้วคนนี้ไม่ได้ทำไมคนประมาณนู้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นแค่การเปรียบเทียบในเชิงบริบทมากกว่าเอออืมอืมส่วนแทนรักเนาะคือพอพูดถึงความศรัทธาปุ๊บอะหน้านางอะคือความศรัทธามาเต็มมากเลยนะ แต่แอบขัดที่อีจุกมันพูดว่าทำไมต้องหลีตาเนี่ย หลี ฉันตามองจะอุตอย่าทำไมส่าห์จะชว่ามบาสเนี่ยหลาน ฉันก็อุตส่าห์จะชมหลานว่าแสดงสีหน้าออกมาแบบเนี่ยมันศรัทธาเต็มเปี่ยมเลยอ่ะหน้ายิ้มหรอปากยิ้มสายตาก็ออกมายิ้มอีจุกมาขัดตรงที่ทำไมต้องอ๋อหรอทำแบบนี้
ฉันเห็นสายตานางมองบาสแล้วแบบ นั่นหล่อนย่ะเจ๊ นั่นคือเอาจริงๆเรื่องนี้ทั้งคู่เลยเนาะต้องชมทั้งอิหร่านทั้งคู่เลยอะว่าแสดงสีหน้าออกมาให้เราเห็นได้ถึงความต่างของตัวละคตัวละครสองตัวรนี้เนาะระหว่างตัวละใช่ครที่มันเริ่มหมดความศรัทธากับกับความคนที่สศรัทธาตาร์เตรียมที่เต็มเปี่ยมอะคือเราเห็นชัดเลยมันไม่ได้ต้องตะโกนออกมาว่าอุ้ยกูไม่เชื่อหรอกพระเจ้าไม่ต้องแบบนี้ไม่ต้องตะโกนออกมาแบบนั้นนะคือแค่แสดงสีหน้าอย่างจริงที่บอกอะนางดื้อกับคุณบาสนางดื้อนางก็แสดงออกมาจากสีหน้าเลยว่านางอืมไม่เอาอ่ะอันนี้ชม ถูกชมส่วนและชมและสิ่งที่แบบทุกต้องชมคนเลยเนาะแถมอืมนิดก็แล้วกันก็คือ แต่งหน้าไงวะเด็กขี้เข่งเลยหน้ามันด่างที่ลุงบอกอ่ะหน้าย้อเออนไปตอนแฟนผมมากแต่ละคนเอออ่ะอืคือเอามงี้ขนาดตัวบาสในตอนที่อายุ47ยังอยากจะโทรไปถามเลยบาสไปหมอไหนลูกอย่างเงี้ยนึกออกไหม มาบอแต่งกไปถามแม่หนิงเลยครับแต่งแต่งให้มีอายุยังไงแบบเหมือนไม่มีอายุเหมือนแค่เสื้อผ้าที่มีอายุอ่ะนึกออกปะโอ้ถ้าถามว่าตามพีเรียดที่เราคำนวณกันนะเออ พาที่ขับรถมานั่ง40กว่าแล้วนะถูก47ถ้าเราคำนวณ47 48เออแถวนั้นแล้วว่าอายุอ่ะไม่งอกสักเส้นเลยลุงถูกเอาขนาดบาทบาทหลวงยังเหี่ยวเลยนะยังเอคืออคือคุณพ่ออาจจะไป70แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณพ่อถ้านะตรงนั้นได้ก็ต้อง80แล้วเออก็ต้องไปเลข 7เลขอะไรอย่างนั้เนแล้วแต่บาออสเราคำนวณเนาะว่าเอปีอ96อะเขาอยู่ม .6 ก็ต้องอายุ18เนาะแล้วคำนวณมาจเอนถึงปีปัจจุอบันเนาะก็อายุประมาณเนี่ยแหละ4746 47อะแถวเนี้ยคือเก่งเนาะเดี๋ยวนะคนคำนวณถออื่นก็ยกลับก่อนเล่นดีเพราะว่าถ้าบวชตอน40กว่าก็แอบแก่ไปนิดนึงนะส่วนตัวถ้าบวช30กว่ายังมีความ possibility นิดเราอาจจะคำนวณผิดก็ได้นะลุงไม่หรอกไม่คำนวณผิดยเอกเว้นว่าซีอรีส์อะคำนวณผิดเราไม่ผิด เออ ก็ไม่รู้ลองดูเอลองดูอเออคือแล้วก็ว่าแบบต้องชมดีต้องชมจริงๆเด็กสองคเล่นนมันดีทุกคนมันถ่ายทอดอชอกมาดีจมทีมริงทีมงานด้วยเซตติ้งใดหนึ่งๆเลิศอืมโลเคชันสโลเคองพร็ชั่นอพถูก3แสงศาสอีกนสถานใช่อืมแล้วก็อุปกรณ์ประกอบฉากไม่มีอะไรหลุดใช่อืมใช่เอแล้วเขาอเซตแสงให้มันดูแบบมันสถานที่มันดูกว้างเนาะแต่เซตแสงให้มันดูแบบอึดอัดอะมันดูไม่รู้พูดมันเหไม่มือนเหมือนคไม่ถูกวามรู้สึกตัวละครน่ะเนาะตรงจุกเนาะมัเอนมีความเอรู้สึกอว่าแสเองสีอของเขาอ่ะมันทำให้เหมือนความรู้สึกตัวละครเลยอ่ะมันหมนอืม มันรู้สึกคึมอึดอัดอ่ะพอกลางอะไรอย่างเงี้ยคืนในห้องอาบน้ำก็จะอึดอัดแล้วมีแสงข้างนอกสีส้มเข้ามาเล็กนิดเดียวอะไรอืเงี้ยดูแบบม อืมซีนในสระน้ำได้ไปหมดไอ้ตรงสระน้ำร้างเห็นปะอันนั้นมันก็ดูทึมแบบกดทับมากอ่ะมันอืกดมทับมากจริงๆอ่ะความรู้สึกอ่ะเลิศเลิศต้องชมจริงแค่ EP หนึ่งก็เท่านั้นเหลืออกเออแค่ห้า EP สวรรค์ชั้นที่1ของโฟร์ธ โฟดโฟดฉันไปหาคำตอบมาให้โฟดโฟดนะลูกว่า ศาสนาคริสต์ไม่มี6 ชั้นจ้ะมีแค่สาฉันงงมนะจ๊ะ6 ชั้นไม่นะอ้าวแต่โฟโฟร์ธบอกดโฟดถูกโฟร์ธไม่ได้บอกว่าเป็นของศาสนาคริสต์โฟร์ธบอกว่าพุทธเป็นสวรรค์ของทั่วไปมี6 ชั้นถ้าพุทธมี6ถูกต้องแสดงก็นางก็เป็นคนพุทธนางก็ต้องมีความจะหนีอืมฉันแก้ตัวไว้ล่ะ หลานเก่งเก่งที่สุดเลิศ เอ๊ะเหมือนดาราหรือเปล่าต้องเชื่อหลานเนี่ยอย่างน้อยก็รีเฟอร์ถึงศาสนาพุทธได้ว่ามี6 คนทั่วไปจะเข้าใจว่าสวรรค์ในศาสนาพุทธมี7 ชั้นไม่ค่ะไม่เพราะฉะค่ะ นั้นโฟร์ธมันถูกนะว่าสวรเอรค์เจ็ดอชั้นคือของพี่เจเจตรินไม่ใช่ของศาสนาพุทธ ตัวฉันเจ็ดซีเจ็ดเซีออเอออันนี้มีโฟร์ธถูหกชั้นกยังไงโฟร์ธดาวถูกดึงส์ใดๆอยู่ในนั้นแต่ฉันอืมจำไม่ได้ว่ามีชื่ออะไรบ้างนั่นเองอืมเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วเท่ากันนี้ละกัน อันนี้ก่อนเนาะ EP EP หนึ่งหนึ่งมันกำลังปูอยู่เนาะมันปูแค่นี้แล้วก็เมากันฉ่ำสนุกละจริงจเนาะริงแล้วไว้รอดู EP 2กันว่าจะยังไงใครจะเป็นอะไรแทนรักจะโดนทำโทษไหมไม่รู้เอฝากติดอตามนะจ๊ะกับพวกเราชนะกันร้อยจ้ะคลิปนี้ recap EP 1ของ Ticket to Heaven จบแล้วนะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีครัสวัสดีครับบบาบายย